รถกวาดสโนว์ให้เขาเกือบกวาดเราไปด้วยมัวแต่บ้าถ่ายรูปอ๋อHi. I guess they get used to it. People come and take picture. What's that? They get used to it. People come and take picture. Oh yeah, I know. Yeah, it's beautiful. แล้วก็เห็นเจ้าของโผล่มาด้วยเมื่อกี้มาสอดแนมดูว่าเรามาสต็อกบ้านหลังกันบ้านเขาหรือเปล่าว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่หรือเปล่าหรือว่าเหมือนเขาจะทำงานสถานีวิทยุ91.5ตัวในหมู่บ้านนี้หลังนี้คืออันดับหนึ่งละแล้วเราก็อุตส่าห์เดินมาไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่โนตอนนี้ก็เริ่มกลายเป็นสลีดละเป็นน้ำแข็งแล้วมันตกลงมาโดนหน้าเราเจ็บแก้มตรงนี้จะมีไฟสวยๆไหมไปดูคือว่าถ้าเราบ้านเรามีอย่างนี้ก็นับว่าสวยแล้วอะอันนี้ก็สวยละหลังเมื่อกี้ถ้าตกแต่งคงเป็นพันละค่ะด้านนี้ก็มีสวยๆแต่เราเดินไม่ไหวแล้วมันเจ็บแก้มจากที่สลีดมันตกลงมาใส่ใบหน้าเห็นแต่เงาป่ะคะเนี่ยว่าพุ่มห่อซะเหมือนเอสกิโม